กันอูฟู่เรื่องข่าวชวนกันอูฟู่เรื่องข่าวมาถึงช่วงของชวนกันอูฟู่เรื่องข่าวนะเจ้าอย่างที่น้องปู่บอกไปว่าวันนี้เราจะมาติดตามนะเจ้าเรื่องของปริมาณน้ำในเขื่อนทั้ง2เขื่อนใหญ่ของคนลำปางเฮาก็คือเขื่อนกิวลมและก็เขื่อนกิวของมหานะเจ้าหลังจากที่เฮาก็ได้มีการอัปเดตในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในทุกๆสัปดาห์แต่ว่าต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เฮารับมือกับพายุตาลัดผ่านพ้นไปนะเจ้าประเดี๋ยวนี้เฮากำลังรับมือกับพายุโซนร้อนเซินกาแหม1ลูกนะเจ้าซึ่งในส่วนตัดนี้นะเจ้าทางด้านของผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิวลมกิวคอมาสำนักงานชลประทานตี2นะเจ้าเปิ้นได้มีการเตรียมรับมืออย่างใดผ่องวันนี้เฮาก็จะมาติดตามกันนะเจ้าวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิวลมกิวคอมาสำนักงานชลประทานตี2นะเจ้าท่านผู้อำนวยการฤทัยพัชรานุรักษ์ต่อยสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับคุณปู่และผู้รับฟังทางบ้านนะครับค่ะต้องบอกว่าในช่วงนี้พายุเข้าลำปางของเราบ่อยก็ต้องมาอัปเดตกันนิดนึงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็รับมือกับตาลัดไปแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ในส่วนของพยากรณ์อากาศสำหรับพายุลูกใหม่นี้ยังไงบ้างคะท่านผอ.คะครับก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนนะครับว่าจะเกิดพายุโซนร้อนนะครับที่ทะเลจีนใต้นะครับคือพายุเซินกานะครับซึ่งคาดว่าเย็นเนี้ยก็จะเข้าฝั่งประเทศเวียดนามแถวดานังนะครับก็จะมีผลกระทบกับทางภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับดูทิศทางเส้นทางพายุแล้วเนี่ยก็จะพาดทางแถบอีสานตอนบนนะครับตั้งแต่นครพนมมุกดาหารอะไรมานะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็อาจจะแนวเส้นทางพายุนี่อาจจะมาทางช่วงภาคเหนือตอนล่างนะครับหรือแนวโน้มก็อาจจะขึ้นกระจายไปทั่วภาคเหนือนะครับในลักษณะของเส้นทางพายุซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเย็นนี้ก็จะเข้าฝั่งเวียดนามนะครับทีนี้ก็ในส่วนของเขื่อนกิวลมและกิวคอมาเนี่ยเราเตรียมรับมือไว้อย่างไรนะครับถ้าจำได้เมื่อวันที่รอบที่แล้วที่มาเมื่อวันที่6 กรกฎาคมนะครับสถานการณ์น้ำของเขื่อนกิวลมเราเนี่ยคือเราเตรียมการที่จะรองรับน้ำหลากในช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูฝนช่วงที่จะมีร่องมรสุมแล้วก็พายุจรเราเตรียมการไว้แล้วซึ่งคาดการณ์ตอนนั้นก็ใกล้เคียงนะครับก็การคาดการณ์เรื่องการคาดการณ์นี่สำคัญมากถ้าการคาดการณ์แม่นยำเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นเมื่อวันที่6จำได้ว่าเราคือคาดการณ์ไว้แล้วว่าจากที่เราประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงเนี่ยตั้งแต่กลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมแล้วคาดว่าหลังจากกลางกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะตกหนักนะครับแล้วก็พายุจรจะเริ่มเข้ามาแล้วก็จริงๆพอหลังวันที่15 กรกฎาคมถึง78นี่เข้ามา1ลูกแล้วตาลัดนะครับน้ำเข้าเขื่อนจำนวนมากวันละเฉลี่ยนะประมาณทั้งกิวลมและกิวคอมาเนี่ยวันละเฉลี่ยประมาณ7-8 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับซึ่งเขื่อนเองก็ต้องทั้ง2เขื่อนเราต้องระบายน้ำเขื่อนกิวลมเนี่ยก็เราระบายน้ำอยู่ในช่วงที่70-90 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะยังไม่ผลกระทบต่อแม่น้ำวังที่จะล้นตลิ่งในตัวเมืองเพราะว่าแม่น้ำวังตัวเมืองเนี่ยสามารถรองรับได้ประมาณ200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะนี้น้ำที่ในเมืองเนี่ยอยู่ที่ระดับที่อัตราความการระบายเนี่ยที่สะพานเสตุวารีเนี่ยนะครับที่เรามีจุดวัดในตัวเมืองเนี่ยอยู่ที่มีปริมาณน้ำเพียง111 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ยังไม่ถึง200ฉะนั้นเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับเพราะเขื่อนเราก็ระบายอยู่ที่ประมาณ90 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็เผื่อไซโฟหรือว่าน้ำที่จากสาขาที่มาลงนะครับทีนี้ในส่วนของตาลัดเนี่ยน้ำเข้ามามากเราก็ระบายเพื่อรักษาสมดุลของเขื่อนทั้งสองนะครับแล้วตอนนี้พายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับตามที่กรมอุตุคาดกันการไว้ว่าจะมาอย่างน้อยก็2ลูกนะตอนนี้ก็ลูกที่2แล้วนะครับซึ่งโอกาสที่เกิดแต่ละปีเนี่ยการเกิดของพายุจะแตกต่างกันในปีที่เป็นปีแล้งเนี่ยนะครับปีแล้งเนี่ยพายุที่เกิดเนี่ยมักจะเกิดในตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วมักจะพัดขึ้นทางเหนือก็คือประเทศจีนหรือไม่ก็ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับจะเป็นทำให้ทางเราไม่ได้รับอิทธิพลจากพายุก็จะมีปริมาณฝนน้อยก็จะแรงแต่ตอนนี้จากปีที่แล้วกับปีนี้ที่พายุเกิดในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะปีนี้เกิดในทะเลจีนใต้2ลูกเนี่ยก็แนวโน้มก็พอจะคาดการได้หรือว่าปีนี้น้ำจะมากนะเพราะว่าแนวร่องหรือโอกาสที่มันจะเกิด
ตรงจุดเดิมเนี่ยค่อนข้างมาก ค่ะ นะจะเห็นว่าเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันตอนนี้เกิด3ลูกในมหาสมุทรแปซิฟิก ค่ะ ทางด้านญี่ปุ่นเนี่ย2ลูกแล้วก็ทะเลจีนใต้1ลูก ค่ะ แต่ลูกที่จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยตอนนี้ก็คือเซินกา ค่ะ นะซึ่งทางเขื่อนกิวลมและกิวขอหมาซึ่งเราบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำวังตรงเนี้ยเราเตรียมการรองรับไว้อย่างมั่นใจเลยว่าปลอดภัยเพราะเรายังมีที่รองรับของเขื่อนกิวลมเนี่ยนะครับตอนนี้เรามีความจุอยู่ที่58ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 55% ค่ะ ฉะนั้นเรายังมีพื้นที่ที่เตรียมรองรับน้ำหลากตัวนี้ไว้อีกประมาณ50ล้าน ค่ะ ก็รองรับได้อย่างคิดว่า เต็มที่ ได้ปลอดภัย ค่ะ นะสำหรับเขื่อนกิวลม ค่ะ นะครับตอนนี้น้ำก็เข้าอยู่วันละประมาณ10ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ค่ะ วันเนี้ยนะครับ ค่ะ แล้วในส่วนของกิวคอหมา ค่ะ นะครับ ก็เรายังมีความตอนนี้น้ำ133ล้านลูกบาศก์เมตร ค่ะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 78%นะครับ78%ฉะนั้นแต่ความจุที่เราจะเตรียมที่จะรองรับน้ำหลากตัวนี้เรายังสามารถรับได้น้ำได้อยู่อีกถึง70ล้านลูกบาศก์เมตร ค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้ถือว่ายังเป็นช่วงกลางฤดูฝนนะครับแล้วก็เราก็ยังพยายามไม่เก็บมาก ค่ะ นะเราต้องรองรับพายุที่ยังอาจจะมีขึ้นมาอีกซึ่งทางอุตุเนี่ยคาดการณ์บางอุตุบางประเทศเนี่ยก็ ค่ะ ก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีถึง4ลูกอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก ค่ะ นะครับฉะนั้นเราก็ไม่นิ่งนอนใจ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเฝ้าระวังระดับน้ำทุกหลายชั่วโมงเลย ค่ะ นะครับ ค่ะ ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเซินกามายังไงเรารับมืออยู่แน่นอนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเราเข้าเพียงแค่ช่วงกลางฤดูฝนเองอะนะ ครั คะ บ ยังมีอีกหลายลูกที่ ครับ อาจจะมีการพยากรณ์ต่อเนื่องเราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนหลายคนที่ห่วงว่าพายุลูกนี้มาจะมีผลกระทบหรือเปล่าวันนี้ทางด้านของผู้อำนวยการเองก็ได้มายืนยันนะคะกับพี่น้องประชาชนคนลำปางแล้วว่ายังไงซะก็ตามแต่ตอนนี้เราบริหารจัดการต้องบอกว่าเอาอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะอยากจะให้ทางผอ.ได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะ ครับก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่อยากจะฝากไว้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเขื่อนกิวคอหมาเนี่ยนะครับ ค่ะ คือตอนเนี้ยมันมีข้อจำกัดหรือมีปัญหาในเรื่องการระบายน้ำออกจากเขื่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยได้ประกาศไปแล้ว ค่ะ นะครับประกาศเตือนไปแล้วว่าให้งดการเพาะปลูกนะฮะพืชในบริเวณที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำวัง ค่ะ ด้านท้ายเขื่อนกิวคอหมาเนี่ยตั้งแต่ตำบลปงดอนตำบลแจ้ห่มวิเชียรนครแล้วก็บ้านสานะครับที่อยู่ริมแม่น้ำวังเป็นที่ลุ่มต่ำฝัตตลิ่งเนี่ยนะครับเพราะทุกปีเนี่ยเกษตรกรมักจะเสี่ยงทำการเพาะปลูกอยู่เป็นประจำ ค่ะ เราทำให้เวลาเราระบายน้ำจากเขื่อนกิวลมตอนนี้เราระบายอยู่ที่40ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเอง ค่ะ ในขณะที่น้ำเข้ามา60-70ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับช่วงที่ฝนตกชุกหนักๆบางทีเนี่ยขึ้นมาเป็น120-130ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ค่ะ แต่ข้อจำกัดเราระบายได้แค่40ปุ๊บนะฮะวินาทีตอนเนี้ยคือเกษตรกรหรือว่ารัษฎรเนี่ยด้านท้ายน้ำเนี่ยบางทีก็โทรมาว่าน้ำเริ่มจะปิ่มหรือไปท่วมในพื้นที่ พอปลูก เพาะปลูกบาง ค่ะ ส่วนที่คือเขาเสี่ยงลงไปปลูกในที่งอกที่ ค่ะ ต่ำริมตลิ่งตรงเนี้ย อืม ซึ่งเราก็พยายามขอความร่วมมือ ค่ะ นะครับให้งดปลูกไอ้ที่ยังไม่ได้ปลูกนี่ก็ขอให้หยุดไปเลย ค่ะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีก็เท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะเริ่มปลูกกันกลางเดือนสิงหา ค่ะ พืชอายุสั้นพวกเมล็ดพันธุ์แตงกวาญี่ปุ่นอะไรก็ดีพวกนี้ ค่ะ ซึ่งจะอายุประมาณ60วันเวลาที่เหมาะสมกับเขาเนี่ยก็คือกลางสิงหาไปถึงกลางตุลา ค่ะ ฉะนั้นซึ่งช่วงสิงหาถึงกลางตุลาเนี่ยกลายเป็นช่วงที่ร่องมรสุม พายุเข้า ฝนชุกมากเลย ค่ะ น้ำป่าเข้ามามากฉะนั้นถ้าเราระบายไม่ได้เนี่ยก็การบริหารจัดการน้ำก็จะมีความเสี่ยงฉะนั้นตรงเนี้ยเราถึงต้องเป็นห่วง เพราะว่าถึงจะเป็นจริงๆเมื่อเข้ามากแล้วก็ต้องออกมากเนี่ยมันอาจจะต้องระบายถึง80ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมันก็จะท่วมเสียหาย ซึ่งตรงเนี้ยได้ประกาศเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา ค่ะ นะครับ ก็ย้ำไม่อยากจะให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยเฉพาะปีนี้ฝนเยอะน้ำเยอะเราก็จะต้องมีการปล่อยน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องเรียนย้ำพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าในที่งอกที่ลุ่มต่ำนะคะตอนนี้ก็ทั้งงดได้ ใครที่ยังไม่ได้ปลูกก็ขอให้หยุดก่อน เพื่อเป็นการลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่เรามีความจำเป็นในการระบายน้ำด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะที่มาอัปเดตข้อมูล แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคนลำปางของเราในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤ
ฤดูฝนแบบนี้ด้วยเดี๋ยวถ้ามีพายุลูกอื่นๆเข้ามาอีกเราก็จะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีครับ